อผมยิ้มก่อนเดี๋ยวคงไม่ได้ยิ้มแล้วงานหนักแน่ค่ะคุณเอก วันนี้มีผู้สัมภาษณ์ทั้งหมด5คนนะคะคุณนุชครับผมต้องเป็นคนกรอกช่องพวกนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะคุณเอกกรอกเสร็จแล้วก็เก็บไว้ชี้แจงในที่ประชุมพรุ่งนี้นะคะโอเคงั้นผมขอกาแฟก่อนเลยละกันได้ค่ะขอบคุณครับคุณเอกคะผู้สมัครที่ชื่อสมเกียรติเราอยู่ด้านนอกแล้วให้เข้ามาเลยไหมคะครับทำงานวันแรกอย่าเข้มเหมือนกาแฟนะคะคุณเอกทำงานด้านหลักทรัพย์ครับแล้วก็บริหารงานดูแลเรื่องหลักทรัพย์ครับมั่นใจค่ะเพราะว่าฉันก็เคยผ่านงานทางด้านนี้มาพอสมควรค่ะผมว่าบริษัทเราน่าจะใช้วิธีการเซอร์วิสคุณนุชขอกาแฟเชิญครับสวัสดีครับเปลี่ยนครับเชิญนั่งครับคุณพลวัตครับคุณดลวัฒน์ครับอยากให้คุณลองแนะนำตัวให้น่าสนใจแล้วก็บอกเหตุผลที่คุณอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเราได้ครับผมชื่อดลวัฒน์กิติไพโรจน์จบปริญญาตรีคณะจิตวิทยาสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เคยทำงานในตำแหน่ง HRD Assistant Manager ที่บริษัทพัฒนา Security ครับที่ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทธินกรหลักทรัพย์ก็เพราะว่าที่บริษัทแล้วก็บริษัทนี้ยังเป็นบริษัทขนาดกลางที่มีศักยภาพในการเติบโตแล้วก็ยังใช้แผนงานที่เรียกว่า customer centric ครับซึ่งเป็นแผนงานที่ผมคือมีอะไรติดหน้าผมหรือเปล่าครับเปล่าครับในจดหมายรับรองทางบริษัทเก่าคุณเนี่ยระบุว่าคุณขอลาออกเองเนื่องจากปัญหาส่วนตัวไม่ทราบว่าปัญหานั้นคือใช่ครับเป็นเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันนะครับผมระหว่างคุณกับองค์กรเหรอครับไม่ใช่ครับเป็นเรื่องระหว่างบุคคลด้วยกันเองครับคุณทำงานฝ่ายบุคคลแต่คุณกลับขัดแย้งกับคนในบริษัทของตัวเองคือมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่ผมทำอยู่เลยเมื่อกี้ทางด้านนอกคุณเจอเลขาผมหรือเปล่าครับใช่คนที่ชื่อปริยานุชป่ะครับสนิทกันไหมครับคือตอนเรียนก็สนิทนะครับผมเคยเป็นแฟนกันเหรอครับเปล่าครับงั้นตอนนี้คุณมีแฟนหรือยังมีครับแฟนคุณเป็นผมว่าเรื่องที่คุณถามอยู่มันจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่าครับคุณเอกคะรบกวนเซ็นเอกสารด่วนด้วยค่ะครับเดี๋ยวผมเอาไปเซ็นนะครับขอตัวสักครู่นะครับคุณดลวัฒน์ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรที่จะสอบถามเกี่ยวกับบริษัทเราอีกหรือเปล่าครับถ้าเป็นเกี่ยวกับผลการสมัครเนี่ยทางบริษัทเราจะติดต่อกลับไปภายใน2 อาทิตย์นะครับคือที่นี่เขาสัมภาษณ์กันแค่นี้เหรอครับคือค
ำถามเนี่ยจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้มาสมัครนะครับบางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อยคือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับที่ผมใช้ในการพิจารณาคือโดยส่วนตัวเองเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับให้ผมพูดไงดีล่ะผู้ชายที่มีรสนิยมแบบนี้นะครับแต่อาจจะมีปัญหากับคนอื่นๆในบริษัทได้ยังไงอะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยครับคนอย่างพวกคุณนะครับจะพะวงกับเรื่องพวกนี้มากเกินไปคุณเอกพจน์ครับใครๆก็อยากดูดีทั้งนั้นน่ะไม่ว่าเฉพาะผมหรือคนแบบผมหรอกถึงแม้ว่าผมอยากจะดูดีนะครับแต่ว่าผมก็คงไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดในเวลาทำงานผมไม่รู้นะครับว่าคุณจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเนี่ยคุณอาจจะไม่เป็นก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นก็ได้อย่างที่ผมเคยได้ยินเขาว่ามานะแบบพวกเกย์แอบดูผู้ชายแก้ผ้าตามฟิตเนสนะครับคือผมขออธิบายคุณเอกพจน์ฟังตรงๆเลยนะครับว่าที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะอยากได้งานจนต้องพูดแก้ตัวเข้าข้างตัวเองนะครับแต่คนที่เป็นเกย์อย่างผมเนี่ยเขาก็มีนิสัยแตกต่างกันไปไม่ได้เป็นอย่างคุณที่คุณคิดกันหมดนะครับก็ผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าคุณไม่ใช่คนพวกนั้นก็ผมบอกไงครับว่าผมไม่เคยแอบมองใครและไม่คิดจะแอบมองใครด้วยถึงผมแน่ใจเนี่ยแต่คนที่เนี่ยก็อาจจะไม่และพวกเขาก็คงไม่สบายใจเท่าไหร่หรอกครับที่ต้องเข้าห้องน้ำก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำอะไรแบบนั้นคือผมคงเชื่อแทนทุกคนไม่ได้เพราะตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อคุณเท่าไหร่ถ้างั้นผมคงเข้าที่นี่ไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดมาเจอคนที่ใช้อคติตัดสินคนแบบนี้ผมไม่ได้มีอคตินะครับคุณดลวัฒน์แต่ยังไงส่วนตัวผมถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากสัมพันธ์ด้วยอย่างนี้นะครับที่เขาเรียกว่าอคติก็ได้ผมยอมรับว่าผมเองมีอคติคุณเองก็เถอะคุณก็มีอคติของตัวคุณเองคุณก็มีคนที่คุณไม่อยากคุยด้วยแต่คุณจะเอาอคติแบบนี้มาตัดสินคนแทนทั้งบริษัทแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่เป็นตัวแทนของบริษัทที่จะกรองบุคคลเข้ามาทำงานคุณจะไปเปลี่ยนอะไรใครให้เขามาเห็นดีเห็นงามของคุณเฉยๆไม่ได้หรอกนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ต้องรับคนที่ผมเห็นว่าน่าจะมีปัญหาน้อยที่สุดเข้ามาทำงานนะครับคุณมีแฟนไหมครับมีครับแล้วแฟนคุณอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาคุณสองคนเจอกันคุณก็ต้องไปข้างนอกที่ไม่ใช่เวลางานใช่ไหมครับผมว่ามีแฟนเหมือนผู้ชายทำงานอยู่ที่อื่นแต่เราไม่เคยมาเจอกันในเวลางานผมไม่เข้าเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเกิดเราต่างกันตรงที่คุณคบผู้หญิงแต่ผมคบผู้ชายแต่ถ้าเกิดในเวลางานเราเคารพหน้าที่ของตัวเองไม่เอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาปะปนด้วยแล้วในเวลางานเราจะต่างกันตรงไหนครับคุณเชียร์แมนยูหรือเปล่าครับผมเห็นโปสเตอร์ติดอยู่ที่ห้องครับผมเชียร์แมนยูตั้งแต่ม.ปลายคุณรู้จักด้วยครับผมก็เชียร์ทีมนี้นะครับผมว่านักเตะทีมนี้มีแววตาของความมุ่งมั่นที่อยากให้ทีมตัวเองชนะครับผมอิจฉาคุณนะครับที่คุณได้นั่งเก้าอี้ตัวนั้นอยู่ตอนที่ผมเข้ามาสมัครที่เนี่ยครับผมก็อิจฉาคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันตอนนี้ผมก็ยังไม่เลิกอิจฉานะเพราะเขาไปเป็นกรรมการบริหารแล้วคุณก็เหมือนปูเสฉวนเลยนะครับ
ที่ต้องการบ้านที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เหมือนกันนะ ผมว่าเราสองคนก็มีอะไรคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันตรงที่ผมไม่มีใครยอมรับเท่านั้นเอง